สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกะลามะพร้าวอ่อนนะครับผมไม่ได้ใช้งานแล้วดีกว่าทิ้งไปนะครับจะนำมาใช้วัสดุตัวนี้เป็นหลักในการทำครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากกะลาครับกะลามะพร้าวนะครับผมโอเคครับ